สวัสดีค่ะยิปออนิสาค่ะมาจากประเทศไทยนะคะตอนนี้กำลังเรียนโปรแกรม Business Management Co-op ค่ะที่เลือกเรียนที่ประเทศแคนาดานะคะเป็นเพราะว่าประเทศแคนาดามีความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆติดอันดับโลกอะค่ะแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งเรื่องการเรียนแล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะแล้วก็มีกีฬาให้ดูเยอะแยะเลยค่ะพอดีว่ามีเพื่อนที่อยู่ที่แคนาดาค่ะแนะนำให้เรียนที่โรงเรียนนี้แล้วก็ลองไปหาข้อมูลที่อยู่ตาม Facebook IG Instagram แล้วก็ YouTube อะค่ะเห็นว่าเป็นโรงเรียนที่น่าสนใจแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่นี่เป็นคนไทยพอดีก็เลยให้พี่เขาติดต่อแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านเกี่ยวกับการเรียนเรื่องวีซ่าต่างๆอะค่ะโปรแกรมแบ่งออกเป็น2พาร์ทค่ะมีเรียนในห้องเรียนแล้วก็ออกโคออปอะค่ะซึ่งเราสามารถไปทำงานในสถานที่จริงแล้วก็สามารถเอาประสบการณ์ที่ทำงานที่แคนาดาค่ะนำกลับไปใช้ที่ประเทศไทยค่ะอีฟเลือกเรียนโปรแกรม Business Management ค่ะเป็นระยะเวลา2 ปีใช้เวลาเรียนคือ48 สัปดาห์แล้วก็ฝึกงาน24 สัปดาห์ค่ะวันเรียนของอีฟก็คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัสตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 2แล้วก็เรียนจบ1 วิชาก็จะมีระยะเวลาการเบรกให้1 สัปดาห์ค่ะนอกจากนี้ค่ะเรามีอีก1 ทางเลือกให้เลือกเรียนก็คือเลือกเรียนในรอบเย็นค่ะโรงเรียนของเราอะค่ะตั้งอยู่ในดาวน์ทาวน์แล้วก็สะดวกมากๆในการเดินทางอะค่ะใกล้ซับเวย์สเตชันสามารถเดินทางได้ในเวลา1 นาทีก็ถึงโรงเรียนแล้วค่ะแล้วก็โรงเรียนของเรามีลาวจ์แล้วก็มีคาเฟ่มีแลบคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมค่ะหลังจากจบคลาสในห้องเรียนค่ะห้องเรียนของเราอะค่ะมีหลากหลายขนาดด้วยกันนะคะถ้าเป็นห้องเรียนขนาดเล็กก็สามารถจุนักเรียนได้20 คนห้องเรียนขนาดใหญ่สามารถจุนักเรียนได้60 คนค่ะหลังจากที่อีฟได้เรียนจบในช่วงเช้าแล้วนะคะตอนเย็นอีฟได้ไปทำงานพาร์ทไทม์เพราะว่านักเรียนที่นี่สามารถทำงานช่วงหลังเลิกเรียนได้20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วก็ช่วง full time อะค่ะสามารถทำงานได้40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งเป็นช่วงที่นักเรียนมีเบรกสเกดูลนะคะซึ่งความรู้ที่ได้จากในห้องเรียนนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้จริงค่ะอีฟได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะจากการมาเรียนที่ Toronto School of Management ได้มีเพื่อนใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมกันนะคะแล้วก็ได้international experience สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้กับการทำงานที่ประเทศไทยอะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะจะมาเรียนที่ประเทศแคนาดานะคะที่นี่นะคะ Toronto School of Management เป็นอีก1 ตัวเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเพื่อนๆสามารถศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะคะในการมาเรียนที่นี่คิดว่าการมาเรียนที่นี่ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ